ยกเว้นสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นแล้วคุณก็อย่ามาจับจูบการจูบนี่ก็สำคัญเวลาคุณจะจูบฉันแล้วห้ามเอามือมาจับกอดการกอดนี่ก็จำกัดแล้วคุณห้ามปลดเข็มขัดจงจำบัญญัติให้ดี